นิทานพื้นบ้านดวงดาวคนนั้นดวงดาวคือโตความรักเราสองคนอะเป็นฝาแฝดที่แตกต่างกันที่สุดเลยยังไงแกก็หนีความจริงที่ว่าเราสองคนหน้าเหมือนกันไม่ได้พี่ช่วยไปบอกเลิกแฟนอีกคนหนึ่งของเขาให้หน่อยสิแค่ปลอมตัวเป็นเขาแล้วก็ไปบอกเลิกคนนั้นให้ก็พอเรื่องย่อของพลูโตเลยมันเล่ามาจากที่ว่าพี่น้องฝาแฝด2 คนคู่เนี้ยเหมือนจะแบบไม่ได้รักกันอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาก็รักกันแหละแต่เขาแค่แบบไม่แสดงออกแล้วก็โตมากับความรู้สึกอะรู้สึกว่าความรักที่ยายให้อะมันไม่เท่าเทียมซึ่งอันนี้คือพาร์ทครอบครัวเปิดเล่ามาจนทำให้เห็นว่า1ตัวมีความรักก็คืออบอุ้มมีความรักแต่มันไม่ใช่ความรักกับเมทาวีด้วยซ้ำเนี่ยมันเป็นการแต่งงานของเขาอะไรเงี้ยแต่เมทาวีก็ยังเป็นแฟนเขาอยู่อะไรเงี้ยเขาก็บอกให้พี่เขาไปบอกเลิกพี่เขาก็ตกใจแล้วเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะมันดันเกิดอุบัติเหตุกับน้องเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องสืบสาวต่อว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงเป็นอุบัติเหตุจริงไหมหรือว่าเป็นการจัดฉากใดๆอะไรเงี้ยซึ่งก็สืบไปสืบมาก็จะมี1ตัวละครที่เพิ่มเข้ามาคือเมทาวีเราก็หาว่าคนนี้คือใครคนที่ชื่อเมย์อะไรเงี้ยเป็นแฟนเก่าน้องเราแล้วเราต้องไปบอกเลิกเขาอีกพอไปเจอก็ได้มันเลยทำให้เราได้เจอกันอุ้มเหรออุ้มจริงๆด้วยใบหน้าดวงตาริมฝีปากเรื่องนี้นะคะน้ำตาลรับบทเป็นทั้งพี่ไออุ่นและน้องอบอุ้มค่ะไออุ่นเขาก็เป็นคนที่เก่งในด้านของการใช้ชีวิตแต่อบอุ้มเนี่ยเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการเรียนเพราะฉะนั้นวิธีการรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยก็จะแตกต่างกันโดยที่จะมียายเนี่ยเป็นเหมือนผู้ปกครองของเราเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเสียชีวิตไปเกิดอุบัติเหตุถ้าคาแรคเตอร์แบบลักษณะภายนอกไออุ่นก็เป็นคนแบบว่าเท่ๆลุยๆจริงใจตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยเขาเป็นไรเดอร์แบบส่งของส่งอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็จะต่างกับอบอุ้มที่มีอาชีพการงานที่มั่นคงกว่านั่นก็คือเป็นแอร์โฮสเตสค่ะในวันที่เรารู้ว่าเราต้องกลับมาเล่นฝาแฝดอีกครั้งเนี่ยมันก็เกิดความเครียดบางอย่างเพราะว่าเราเองก็คาดหวังกับตัวเราเองว่าแล้วเราจะเล่นยังไงให้มันแตกต่างจากฮูอายุแต่พอเราได้อ่านบทได้เวิร์กช็อปได้ทำกันบ้านไปเราถึงได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะฝาแฝดกี่คู่บนโลกใบนี้เขาไม่มีทางเหมือนกันหรอกเพราะว่าเขาเติบโตมาคนละแบบใช้ชีวิตคนละแบบมันก็เลยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงจริงๆแล้วเวลาที่ตัวละครที่ต้องอยู่ด้วยเยอะมากที่สุดก็คือเมทาวีทั้งไออุ่นและอบอุ้มเนี่ยต้องเข้ากับเมทาวีเหมือนกันเพราะฉะนั้นวิธีการมองความรักหรือปมบางอย่างมันเป็นชนวนทำให้แสดงออกมันต่างกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยด้วยน้ำเสียงที่น้ำตาลก็ดีไซน์มาว่าไออุ่นเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าแบบเพราะเราต้องเล่นเป็นสาวห้าวเราเลยต้องเสียงทุ้มอะไรเงี้ยแต่ด้วยแบบเวลาเราคุยกับเพื่อนในแก๊งที่แบบเป็นโรงเรียนที่เราเรียนจบมาแก๊งซิ่งมอเตอร์ไซค์ของเราเลยมันคือการแบบคุยกันอย่างแบบกระโชกโคกห้าเสียงดังคุยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเสียงมันก็เลยออกในโทนที่มันต่ำลงมาหน่อยแต่ว่าอบอุ้มเนี่ยเขาเป็นแอร์ด้วยสายงานเขาก็จะต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่มันสวยหวานมันก็จะแตกต่างกันซึ่งน้ำตาลก็ดีไซน์ตรงนี้มาเมื่อเรานึกถึงไออุ่นน้ำตาลจะมีสีของมาร์กเกอร์ไว้อบอุ้มก็จะมีสีของเขาซึ่งมันเป็นสีคนละโทนกันเลยแบบไออุ่นเนี่ยจะเป็นโทนเย็นแต่ว่าอบอุ้มเนี่ยจะเป็นโทนร้อนมันก็เลยทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไมเมย์มองไม่เห็นอะไรเลยอะเรื่องนี้ฟิล์มรับบทเป็นเมทาวีค่ะเป็นทนายสวยรวยซึ่งก่อนหน้านี้เขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากเป็นคนที่ค่อนข้างจะแข็งเลยทีเดียวเพราะว่าเราอยู่ได้ด้วยตัวเองแต่ก็ต้องมีเหตุบางอย่างที่ทำให้เมทาวีเนี่ยสูญเสียการมองเห็นมันก็เลยทำให้เป็นจุดที่เชิญคาแรคเตอร์เมทาวีเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งซึ่งเขาก็จะมีชุดความคิดใหม่เข้ามาทำให้การคิดหรืออะไรบางอย่างการตัดสินใจอะไรบางอย่างเหมือนได้เมทาวีเป็นอีกคนหนึ่งความรักมันก็คงเหมือนกับลมในลูกโป่งทำให้ตัวเราใหญ่ขึ้นสวยงามแล้วก็ลอยได้
เมย์ทำให้เรารู้สึกตัวใหญ่ขึ้นอีกแล้วนะ เมย์ขุนของเมย์มาขนาดนี้แล้ว อย่าปล่อยให้ตัวเองตัวเล็กลงอีกล่ะ อย่างเรื่องที่แล้วเราเล่นเป็นคนที่ใกล้ชิดกับผู้พิการทางสายตาอย่างเงี้ยแล้วเรื่องนี้เราต้องมาเล่นเป็นผู้พิการทางสายตาเองก็ท้าทายอยู่เหมือนกัน มันคือเราจะใช้คำว่าเปิดซอฟต์โฟกัสฟิล์มว่ามันไม่ได้ยากมาก แต่ฟิล์มอะลืมถามพี่ซีตอนนั้นว่ามันปิดยังไง หมายถึงว่ามันแบบมันปิดการใช้ยังไง เพราะว่ามันส่งผลกับการใช้ชีวิตประจำวันคือฟิล์มมันแบบมันเหม่อเหรอมันเราเหม่อกลายเป็นว่าเรามองอะไรอย่างเงี้ยคนจะมองว่าเราอะไม่ได้โฟกัสเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนี่เลยต้องดึงกลับมา มันไม่ได้ยากในการทำงานแต่มันยากในชีวิตประจำวันมากกว่าว่าเราจะบาลานซ์มันยังไงอะไรเงี้ยจริงๆก็มีเวิร์กช็อปที่ทางกองจัดไว้ให้แล้วก็จะมีถ้าฝึกเพิ่มก็จะเป็นเรื่องของการปิดไฟอยู่ห้องคนเดียวอะไรเงี้ยก็จะเป็นการคุ้นเคยกับการสัมผัสนู่นนี่นั่นการใช้สัมผัสส่วนอื่นให้ไวกว่าการมองเห็นอะไรเงี้ย จะกินผักกะเพราอ่ะมินี่น้ำปลานะเมย์ ขอให้โชคชะตาช่วยดลบันดาลให้เราได้เคียงคู่กัน ไซซีรับบทเป็นแป้งค่ะ แป้งก็จะเป็นผู้หญิงที่รักเพื่อน แล้วก็เป็นคนร่าเริงปกติทั่วไป แต่ว่าจะมีคนเป็นคนที่แบบคิดแล้วก็เชื่อในความรู้สึกตัวเอง คือโตมาด้วยกันกับไออุ่นเลยดีกว่า แบบเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ ก็ชอบเขามาตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ ก็ที่ผ่านมาเคยเห็นมันคบแต่ผู้ชาย แล้วเราก็แบบเราไม่รู้ว่าเขาชอบผู้หญิงไหมหรือถ้าเราแบบเฉลยตัวบอกไปว่าแบบเราชอบเขาแล้วก็กลัวว่าความสัมพันธ์เพื่อนมันจะแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยเราก็เลยที่จะแบบเก็บมันไว้จนวันหนึ่งที่แบบอยู่ดีๆเขาบอกว่าเขามาหวั่นไหวกับผู้หญิงได้ไงฉันอยู่ข้างแกมาตั้งนานทำไมมึงพูดแบบนี้คือเรามีแฟนแล้วก็จริงแต่ว่าเขาก็ยังเป็นรักแรกเป็นฟีลแบบคนที่เรารู้สึกว่าเซฟโซนเป็นความสบายใจต่อให้เราจะแบบโสดหรือไม่โสดแต่คนนี้ก็จะอยู่ในใจเราเสมอ ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วนะว่าแป้งมันชอบเราอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากเสียเพื่อนดีๆแบบแป้งไปเลยเราอยากให้แป้งแบบยังอยู่ในชีวิตเราอะไรเงี้ยทุกคนเลยในกลุ่มไออุ่นเป็นเพื่อนที่แบบเป็นเพื่อนที่เรารู้สึกว่าในชีวิตเราอะเราอยากจะมีเพื่อนแบบนี้แหละที่แค่จริงใจกับเราไม่ทิ้งเราในวันที่เรายากลำบากก็พอ รับบทเป็นพิมพ์ค่ะ เป็นคุณตำรวจในเรื่องนี้ คาแรคเตอร์ของคุณตำรวจพิมพ์ในเรื่องหรอ จะเป็นตำรวจที่ไม่ได้เท่จ๋าขนาดนั้นไม่ได้แมนมาก ก็ยังดูเป็นผู้หญิงที่มีความแข็งแรง แต่ก็ยังมีความหวานในตัว เรายังมีความเป็นผู้หญิง ยังมีความแบบรักสวยรักงาม แล้วก็เป็นคนแบบชอบความที่ถูกต้องแบบตรงต่อเวลา ต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้อง ชอบอะไรที่มันแบบไม่มีเบื้องหลังลึกลับอะไรมากมายกันค่ะเป็นคนแบบคิดยังไงก็จะทำอย่างนั้นในเรื่องคือเหมือนตอนต้นเรื่องเปิดมาปุ๊บมันจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากนั้นจะมีการสืบว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรใครเป็นคนทำแล้วคนที่ช่วยสืบจริงๆในเรื่องก็คือปุกด้วยเป็นคนที่แบบอย่างคือเราเป็นตำรวจที่ซื่อตรงอะคือต่อให้ใครบอกให้เราว่าปิดคดีนี้ไปซะไม่เราจะต้องพูดความจริงเราต้องทำให้ถูกเราต้องหาความจริงเราต้องบอกความจริงกับไออุ่นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของเรื่องความรักใช่ไหมคือในเรื่องอ่ะพิมพ์อ่ะก็จะมีแฟนในเรื่องก็คือในเรื่องคือน้องไซซีเนาะซึ่งในเรื่องอ่ะเป็นความรักจริงๆเหมือนเป็นฟีลแบบว่าเราอ่ะรักเขามากนะแต่เรารู้ในใจว่าเขาอ่ะมีอีกคนนึงอยู่คุณตำรวจพิมพ์คือเขาเป็นคนดีเขาก็เป็นคนดีที่รักเราที่ผ่านมาที่เราคบกับเขาเราไม่ได้หลอกเขานะคือมันก็มีความรู้สึกดีๆที่มันเกิดขึ้นเพียงแต่ในณจุดหนึ่งที่พอเรารู้แล้วว่าคนที่เราแบบชอบมาตลอดเขาก็มีความรู้สึกดีกับผู้หญิงอะเราก็อยากที่จะมีโอกาสเราก็อยากจะเป็นคนนั้นของเขาอยากจะเป็นผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันคือวันที่เรารีทูอ่านบทอะก็คือรู้เลยว่าตัวเองอะต้องไปปรับบุคลิกเขาบอกว่ากระปุกต้องพูดให้เข้มแข็งขึ้นให้ช้าลงคือให้เหมือนตำรวจจริงๆอะค่ะโอ้โหทุกคนจะได้เห็นหุ่นมีกระปุกแน่นอน
ก็คือหน้าท้องซิกแพคเป็นคุณตำรวจที่แต่งตัวแบบแซ่บ ตำรวจเนี่ยตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจมีคนจงใจให้พอกับอบอุ้มออกไปหา รับบทเป็นแจนค่ะ แจนเนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทของโอบอุ้มโอบอุ้มเป็นแฝดน้องค่ะ แล้วก็เราเนี่ยเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆ ก็คอยแบบว่าตามสืบคดีช่วยเพื่อนค่ะ คาแรคเตอร์แจนเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่ล่าเริงสดใสมองโลกในแง่บวก แล้วก็ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองค่ะ เวลาแจนรักใครเนี่ยแจนก็แค่อยากอยู่ใกล้ๆเขาอยากดูแลเขาแล้วก็หวังดีกับเขาแค่เห็นเขามีความสุขเนี่ยแจนก็มีความสุขแล้วค่ะก็หลังจากที่อบอุ้มเนี่ยประสบอุบัติเหตุใช่ไหมคะเราเนี่ยก็คอยที่จะแบบว่าตามสืบคดีช่วยเพื่อนเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะว่ามันเกิดขึ้นในวันแต่งงานด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องตามสืบคดีนี้ให้ได้ว่าแบบมันเกิดจากอะไรเหมือนเราคอยพิสูจน์ให้เพื่อนอะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอะมันแฟร์กับเพื่อนเราไหมอะไรเงี้ยค่ะแจนก็เป็นเพื่อนเป็นเซฟโซนของอบอุ้มเป็นเหมือนแบบว่าถ้าสมมติว่าในชีวิตหนึ่งเราจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งที่เอาไว้เล่าเรื่องทุกอย่างที่รู้เรื่องทุกอย่างในชีวิตเราอะไรเงี้ยแจนก็เป็นผู้รับฟังที่ดีสำหรับอบอุ้มก็ด้วยความที่เราอะเป็นเพื่อนกับอบอุ้มค่ะแล้วเราก็ไม่ค่อยถูกกับพี่ไออุ่นเหมือนเป็นคู่กัดกันอะแต่ว่าพอเหมือนด้วยความที่พอเพื่อนเราเป็นแบบเนี้ยเราด้วยความที่อยากช่วยเพื่อนรักเพื่อนอะเราก็เลยเหมือนคอยคิดว่าแบบถ้าเกิดว่าเราร่วมมือกับพี่ไออุ่นเนี่ยเราก็น่าจะทำให้การสืบคดีเนี่ยมันง่ายมากขึ้นเราก็เลยเหมือนโอเคคอยช่วยพี่ไออุ่นเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าพี่ไออุ่นสืบสำเร็จเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีที่จะทำให้เราอะรู้ความจริงแล้วก็เหมือนทวงความยุติธรรมให้กับเพื่อนของเราด้วยค่ะก็พี่นีนนะคะที่รับบทเป็นพลอยในเรื่องคือเล่นเป็นแฟนเก่าของเมทาวีตั้งแต่สมัยมัธยมมันคือการที่เลิกกันแต่ยังเป็นเพื่อนกันได้ยังเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษากันได้โกศลเนี่ยในเรื่องมันเป็นเหมือนแบบว่าแฟนเก่าของไออุ่นที่เป็นเหมือนเข้ามาเพื่อให้อุ่นรู้ว่าแบบการมีความรักการรู้สึกถูกรักมันเป็นยังไงซึ่งมันก็ยังไม่ใช่อะไรเงี้ยเราเลิกเป็นแฟนกันแต่เรายังเป็นเพื่อนกันได้เพราะว่ามันจะมีคนคนหนึ่งในชีวิตที่เป็นแฟนไม่เวิร์กแต่เป็นเพื่อนเวิร์กอะไรเงี้ยพอก็คือพี่กายเขาเรียกอะไรพอมาไม่เยอะแต่ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรื่องมันดำเนินต่อไปก็คือเป็นเหมือนแบบผู้ชายที่รักอบอุ้มมากๆอะไรเงี้ยเป็นรักแท้ของอบอุ้มเลยแหละแต่แค่เข้ามาผิดเวลาในวันที่อบอุ้มยังไม่สามารถลืมเมทาวีได้ที่หมอต้นน่าจะเป็นคนเดียวในครอบครัวที่แบบเป็นลูกพี่ลูกน้องที่ทางเมทาวีติดต่อด้วยความที่แบบเป็นคนสนิทกันแล้วก็คอยดูแลเรื่องสายตาของเมทาวียายเดือนเป็นส่วนประกอบสำคัญหลักของการเป็นไออุ่นมากๆอาดาวอะอย่างที่บอกว่าพอเราเจอเขาจริงๆแล้วอะโหเขาเล่นลึกมากด้วยประสบการณ์ชีวิตด้วยประสบการณ์การทำงานอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอาดาวก็เป็นไอดอลให้กับน้ำตาลครั้งแรกที่เรารู้ว่าเราจะต้องได้เล่นซีรีส์ด้วยกันสำหรับพี่พี่ตื่นเต้นเพราะว่านักแสดงหญิงใน GMMTV ที่พี่ได้ยินแล้วก็ได้เห็นมาที่มีความสามารถที่รู้สึกว่าแบบถ้าเราเล่นด้วยเราต้องสนุกมากคือฟิล์มอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าฟิล์มอยากร่วมงานกับพี่น้ำตาลอยู่แล้ว แต่คือเราไม่เคยคิดว่าจะมาร่วมงานในแบบที่เราเป็นพาร์ทเนอร์กันแล้วก็ได้ยินมาว่าพี่เขาเก่งด้านการแสดงแล้วก็ถนัดเรื่องดราม่าอะไรเงี้ยซึ่งฟิล์มก็ชอบทางนี้เหมือนกันก็เลยก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้มาเป็นพาร์ทเนอร์กับพี่น้ำตาลถ้าเอาแบบความเขินนะฟิล์มเขินพี่น้ำตาลมากที่สุดคือตอนไพลอตคือแบบเราเล่นมากี่คนอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นนักแสดงอะเราก็ไม่เคยมีความรู้สึกนี้นี่หว่าแต่ทำไมตอนนั้นมันเขินอย่างเงี้ยแต่หลังจากนั้นพอมีการเวิร์กช็อปได้สนิทกันมากขึ้นฟิล์มก็มันลดลงนะมันฟิล์มมองว่ามันเป็นการทำงานมากกว่าแต่พี่ยังเขินอยู่เลยมันไม่ได้รู้สึกแบบต่อต้านนะแต่มันเขินนะมันทำอะไรไม่ถูกอะนึกออกปะเอากล้องไปตั้งมาไปเนี่ยเดี๋ยวบล็อกเรือไหมพี่เป็นโปรซีไปนะเดี๋ยวพูดตัดแล้วตรงนั้นไอ้บงน้ำตาลเขาจะเป็นคนเทคแคร์ดูแลคนดีมากๆยิ่งกับน้องฟิล์มเขาจะเทคแคร์ดูแลเป็นพิเศษอย่างเวลาไปกองอย่างเงี้ยน้องฟิล์มอยู่ไหนน้องฟิล์มกินข้าวหรือยังในกองเขาจะถามหากันตลอด
เห็นน้องฟิล์มเป็น introvert แบบเนี้ยแบบพี่น้ำตาลเป็นคนที่ดึงน้องฟิล์มออกมาจากคอมฟอร์ตโซนได้มากแบบไม่เคยเห็นฟิล์มในมุมนี้ดีกว่ารู้สึกว่าฟิล์มเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่แบบมีความเล่นมีความขี้เล่นแล้วก็พี่น้ำตาลกับฟิล์มอยู่ด้วยกันเหมือนมันดึง energy แบบกันและกันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกน่ารักดี คือเขามีความแบบเคมีเคใจดีมากๆ พอแบบเขาเล่นด้วยกันนี่คือแบบโอ๊ยแกสาววายอย่างเราคือตายเลยอ่ะ แต่ฟิล์มสวยมากอุ้ยรู้สึกยังเชื่อยังว่าตัวเองสวยวันเนี้ย นี่มุก3 4 โกย บรรยากาศในกองเหรอคะทีมงานทุกคนแฮปปี้มันมีแต่สาวๆ เราก็แฮปปี้เพราะว่าเวลาเราไปเราเหมือนไปแบบเหมือนอยู่หอหญิง คือเราลองคิดภาพใช่ไหมแบบเปิดมาห้องนักแสดงอ่ะเป็นผู้หญิงวางเก้าอี้กองเอาของกินมากองกันไว้เต็มผืนเลยแล้วก็นั่งคุยกันอยู่ที่พื้น คือผู้หญิงด้วยกันอ่ะมันเหมือนภาษาเดียวกันที่คุยกัน แล้วก็พี่ทุกคนเนี่ยคือแบบน่ารักมากๆ energy มันจะต่างกับการทำงานที่มีผู้ชายอะคือพอเป็นอย่างเงี้ยเราคุยกันแบบมันเป็นเรื่องที่แบบผู้ชายจะไม่เข้าใจแต่ผู้หญิงมันจะเข้าใจกันเองอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศในกองก็คือเหมือนได้กลับไปเรียนมัธยมอีกครั้งละกันเพราะว่าสมัยมัธยมมันก็จะมีแบบเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นฟิลเมาส์มอยรีแคปอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีค่ะ ก็รู้สึกว่าเราแปลกใหม่เหมือนกันไม่เคยเห็นบรรยากาศนี้ในกองถ่ายเด็กๆผู้หญิงเยอะแต่ผู้ชายก็จะแทบจะไม่มีเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าบรรยากาศในกองก็สนุกมากๆผู้กำกับหรือว่าทีมงานทุกคนนะเราค่อนข้างสนิทกันมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งกองนี้คืออาหารอร่อยมากๆค่ะ นี่คือพลูโตนิทานดวงดาวความรักนะคะขอเสียงกับนักแสดงของเราน้ำตาลทิพย์นารีฟิล์มรัชานานท์ เท้าความว่าตอนไพลอตปีที่แล้วนะที่เราเปิดตัวแถลงข่าวซีรีส์พลูโตอะไรเงี้ยคือมันเป็นเหมือนแบบว่าพี่ได้เป็นน้องใหม่ในวงการบันเทิงอีกครั้งหนึ่งอะมันคือการแบบเกิดใหม่อะพี่ยังจำวินาทีที่ตื่นเต้นอะเราก็ยังไม่สนิทกันแล้วมันก็ยังใหม่แต่แบบฟิล์มแบบเอื้อมแบบมาจับมืออะไรเงี้ยแล้วแบบ คือตอนแรกเขายังงงๆกันอยู่นึกออกป่ะแบบว่ายังงงๆว่าน้ำตาลแล้วยังไงอะไรเงี้ยจนถึงฉากที่มันเห็นแบบแล้วเขาเห็นแล้วว่าน้ำตาลกับฟิล์มแบบมันเล่นแล้วพอมันมีเสียงกรี๊ดที่แบบตอนนั้นมันแบบเฮ้ยกูรอดแล้ว อย่างน้อยๆคือแบบมันเป็นอะไรใหม่ๆที่เขากำลังจะได้เห็นเราเลยไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีหรอกแต่เขาจะได้เห็นเราในเวอร์ชันนี้ซึ่งเราก็ใหม่สำหรับเราแล้วเราก็อยากเห็นตัวเองในเวอร์ชันนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย เอาจริงๆยังจำความรู้สึกวันนั้นได้อยู่เลย จริง ยังจำคำพูดที่พูดกับพี่น้ำตาลได้เลยว่าพี่ว่าจะมีคนกรี๊ดเราไหมวะพูดแล้วจะร้องไห้ จะร้องไห้เหมือนกันวะ แบบพี่รู้สึกว่าตอนเนี้ยมัน ซีรีส์ไม่ออนเลยอะ แต่ว่าสำหรับพี่ แล้วเซนซิทีฟพูดยาก ก็ถ้าให้พูดถึงแฟนคลับ อย่างแรกเลยคือขอบคุณก่อนเลยว่าขอบคุณ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้มันก็เกือบปีแล้วอะขอบคุณที่ยังรอแล้วก็ยังคงให้ความสนใจแบบกับพวกเราอยู่อะไรเงี้ยอยากบอกว่าทุกๆสิ่งที่ส่งมามันเป็นกำลังใจ ให้พวกเราแบบทุกคนทั้งทีมงานอะไรพวกเนี้ยคือเขาใจฟูกันมากๆเพราะว่าน้องฟิล์มไม่เคยแบบได้รับอะไรขนาดนี้ ไม่เคย มาก่อน ไม่เคยได้รับขนาดนี้เหมือนกันเลย เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงาน จริ ทุก ง ๆคนเนี่ยค่ะตั้งใจกับผลงานชิ้นนี้มากๆ แล้วก็งานจะสมบูรณ์แบบไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าไม่ได้กำลังใจดีๆจากทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตาลเสื้ออะไรอ่ะก็มาจิ๋วมันจะร้อยแล้วนะเรื่องนี้เนี่ยทุกคนจะได้แบบถูกรสชาติเลยแล้วก็คนแบบมั่นใจได้เลยเพราะว่าการแสดงของสองคนนี้ก็คือสุดยอดเพราะฉะนั้นตั้งหน้าตั้งตารอกันได้เลย EP 1 ใกล้แล้วนะคะทุกคน ทุกคนจะได้เห็นความรักในหลาย ๆ รูปแบบ
คนดูเนี่ยจะได้มากกว่าความฟินแน่นอนค่ะ เนื้อเรื่องมันไม่ใช่แค่ความรักกุ๊กกิ๊กนะ มันเป็นความรักที่มีเรื่องของการสืบสวน มีอุบัติเหตุ มีอะไรใดๆ แล้วที่สำคัญคือน้ำตาลเล่นเป็นแฝด น้องฟิล์มเล่นเป็นคนตาบอด แค่พูดแค่เนี้ยน่าดูแล้ว น่าดูมากๆ เพราะถ้าเกิดใครไม่ดูคือพลาดค่ะ ฟิล์มว่าซีรีส์เรื่องนี้น่าจะสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างในสังคม ไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็นความพิการในการใช้ชีวิตในสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นเส้นเรื่องของความรักทั้งฟิล์มพี่น้ำตาลแล้วก็นักแสดงคนอื่นอะไรเงี้ยตั้งใจถ่ายทอดว่าความรักไม่จำเป็นต้องมีคำว่าเพศเข้ามาอะไรเงี้ยว่ามันสวยงามแค่ไหนที่เป็นความรัก ถ้าในพาร์ทของครอบครัวน้ำตาลรู้สึกว่าเราจะได้แง่คิดในการเลี้ยงดูเด็กๆในครอบครัวให้เติบโตมายังไงให้เขารู้สึกว่าเขาไม่เท่าเทียมและปลอดภัยในการที่จะใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวรู้สึกว่านี่คือบ้านของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในพาร์ทของความรักอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมีของการเสียสละอะไรอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยค่ะดราม่าเข้มข้นแน่นอน ฉันหลอกลวงเธอ และฉันทำมันต่อไปไม่ได้แล้ว การที่เมย์ไม่มีทั้งไอและอุ้มอยู่ในชีวิตอะมันน่าจะดีกว่าไม่อยากเป็นอุ้มเลย ค่ะสำหรับแฟนๆพลูโตนะคะบอกเลยว่าอีกไม่นานเกินรอค่ะจะได้รับชมพร้อมกันแล้วนะคะพลูโตนิทานดวงดาวความรักเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ วันนี้เรามาถ่าย MV กันค่ะเพลงอะไรเอ่ยเรื่องเล่าของเจ้าหญิงนี่เพลงนี้นะคะเพราะมากจริงๆใช่แล้วก็เป็นเพลงคู่ของเราสองคนด้วยเป็นเพลงช้าเป็นแบบออกแนวแบบเอเชียนไวท์แบบว่าให้มีความแบบกลิ่นอายแบบมีความเป็นไทยแล้วก็มีความเป็นจีนอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยหวานๆลึกซึ้งนุ่มๆ ขอให้โชคชะตาช่วยดลบันดาลให้เราได้เคียงคู่กันอ่อนวอนทองนภาและดวงดาราให้เราไม่มีวันเปลี่ยนไป ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้โอกาสนี้มาแล้วก็พี่ๆทุกคนแบบตั้งใจทำเพลงนี้ออกมาให้เราทั้งสองคนซึ่งก็รู้สึกโชคดีนะแบบโอกาสที่ดีแล้วก็ได้เพลงที่เพราะมากๆด้วยก็หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะแคทเธอรีนยิงมันได้ค่ะคุณนายป้องขึ้นมาไม่ได้ยิงกูโธ่ แม้พบเจอเรื่องเลวร้ายในห่วงราตรีใดความมืดมิดจะผ่านพ้นไปสักวันความรักของเจ้าหญิงจะคงสวยงามไม่เสื่อมคลาย ก็ฝาก cover ด้วยนะคะความใฝ่ฝันเลยนะคะแบบว่ามีเพลงของตัวเองแล้วก็มีคนแบบ cover เพราะรู้สึกว่าแมสแน่ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเพลงเรื่องเล่าของเจ้าหญิงนะคะเพลงประกอบซีรีส์เรื่องพลูโตนิทานดวงดาวความรักค่ะแล้วฟังได้ที่ GMMTV Record ค่ะถูกต้องค่ะ โชคชะตาช่วยดลบันดาลให้เราได้เคียงคู่กันอ่อนวอนทองนภาและดวงดาราให้เราไม่มีวันเปลี่ยนไปแม้พบเจอเรื่องเลวร้ายในห่วงราตรีใดความมืดมิดจะผ่านพ้นไปสักวันความรักของเจ้าหญิงจะคงสวย แล้วคนรักที่แสนดีของเมย์คนนี้มาจากดาวดวงไหนกันนะ ดาวพลูโต ดีใจจังที่ตรงนี้มีทั้งเจ้าหญิงกับเจ้าหญิง ติดตามชมพลูโตนิทานดวงดาวความรักทุกวันเสาร์เริ่ม 19 ตุลาคมนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25รับชมย้อนหลังที่แรกได้ที่วิวเวลา 4 ทุ่มครึ่ง